จะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าการตัดสินใจย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อหวังจะประหยัดเงินในวัยเกษียณกลับกลายเป็นหลุมพรางที่บังคับให้เราต้องจ่ายเงินหลักหมื่นเพื่อซื้อเครื่องฟอกอากาศทุกปีหรือว่าต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าซ่อมบ้านจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากวันนี้เรากำลังจะมาเจาะลึกแล้วก็ฉีกตำราการย้ายถิ่นฐานแบบดมๆทิ้งกันค่ะ อืมน่าสนใจมากครับใช่ไหมคะ คือเราจะมาแกะรอยตัวเลขจริง ต้นทุนแฝง แล้วก็เบื้องหลังของ 5 จังหวัดยอดฮิตที่คนอยากย้ายไปตั้งรกรากมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลย อ้างอิงจากฐานข้อมูลแล้วก็ราคาเฉลี่ยล่าสุดในปี 2569 นี้เลยค่ะ เป็นการเปิดประเด็นที่ชวนคิดมากครับ เพราะว่าเวลาที่พวกเราวางแผนชีวิตเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะมองแค่ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายบนหน้ากระดาษว่าค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ค่าอาหารเท่าไหร่แต่กลับลืมมองไปว่าภูมิศาสตร์และโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละพื้นที่นั้นแบบมันซ่อนต้นทุนแฝงอะไรไว้บ้าง ฮะ จริงด้วยค่ะ ภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลของเราในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การหยิบเอาสถิติมากางอ่านให้ฟังนะครับแต่เป็นการสกัดเอาความจริงจากเสียงสะท้อนของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นจริงๆมาวิเคราะห์เพื่อหาจุดสมดุลระหว่างค่าครองชีพที่จับต้องได้กับคุณภาพชีวิตที่ดีครับคือแบบการหาจังหวัดที่ใช่ มันก็เหมือนการหาเสื้อโค้ทสักตัวเลยเนาะมันไม่ใช่แค่ดูว่าป้ายราคาถูกที่สุดแล้วรีบซื้อ แต่ต้องดูว่าใส่ออกมาแล้วมันทนทานกับสภาพอากาศในชีวิตประจำวันของเราได้จริงหรือเปล่า ใช่เลยครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก เสื้อโค้ทราคาถูกแสนถูกอาจจะกันหนาวไม่ได้เลยในวันที่พายุหิมะเข้าก็นะสำหรับใครก็ตามที่กำลังวางแผนชีวิตหลังเกษียณหรืออยากหาที่อยู่ใหม่เพื่อทำงานแบบ work from anywhere การเข้าใจกลไกของราคาและต้นทุนแฝงเหล่านี้คือกุญแจสำคัญเลยค่ะถูกต้องครับข้อมูลชุดนี้ผสมผสานตัวเลขค่าใช้จ่ายจริงเข้ากับข้อควรระวังจากคนในพื้นที่มันเลยทำให้เราเห็นมิติของความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่หลังงบประมาณแต่ละระดับได้อย่างชัดเจนมากทีเดียวครับถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเจาะที่ความกังวลอันดับต้นๆของคนที่คิดจะย้ายถิ่นฐานกันก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือเรื่องสุขภาพและการเจ็บป่วยค่ะ เป็นเรื่องใหญ่สุดเลยครับถ้าร่างกายเราคือศูนย์กลางของสมการนี้ ตัวเลขที่เราสกัดออกมาได้ชี้ไปที่ 2 จังหวัดในกลุ่มโซนอุ่นใจค่ะ เริ่มจากขอนแก่นก่อนเลย งบประมาณรายเดือนตกอยู่ที่ราวๆ16,000 ถึง 20,000 บาท ตัวเลขนี้แลกมากับความสะดวกสบายที่ครบครัน และที่สำคัญคือระบบสาธารณสุขระดับ AAA เลยค่ะ ใช่ครับคือขอนแก่นในปัจจุบันเนี่ยถูกยกระดับให้เป็น medical hub หรือศูนย์กลางทางการแพทย์ของภาคอีสานตอนบนไปอย่างสมบูรณ์แล้วกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้เลยก็คือการมีอยู่ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับอ๋อ ของมหาลัยขอนแก่นที่ว่าคะ ใช่เลยครับเป็นโรงพยาบาลระดับโรงเรียนแพทย์ การมีสถาบันวิจัยและผลิตบุคลากรทางการแพทย์อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้แบบว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างความเจริญและการวางแผนชีวิตไปเลยนะครับ โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แน่นอนครับ มันหมายความว่าคนในพื้นที่สามารถเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง และเทคโนโลยีการรักษาที่ซับซ้อนได้ทันที โดยไม่ต้องรอทำเรื่องส่งตัวเข้ากรุงเทพเลยครับพอมาดูรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าเช่าบ้านหรือคอนโดในโซนใกล้มหาวิทยาลัยหรือโซนเลี่ยงเมืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 6,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนค่าอาหารพื้นบ้านก็ตกอยู่ราวๆ 5,500 ถึง 6,500 บาทต่อเดือน ถือว่าสมเหตุสมผลมากครับกับความเจริญระดับนี้ แต่ก็นะคะแน่นอนว่าการเป็นศูนย์กลางความเจริญระดับนี้มันก็มีต้นทุนแฝงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเรื่องการจราจรที่ติดขัดในตัวเมืองช่วงเวลาเร่งด่วนทีนี้พอเราหันไปดูอีกหนึ่งจังหวัดในหมวดเดียวกันอย่างราชบุรีที่ใช้งบประมาณ 15,000 ถึง 18,000 บาทราชบุรีนี่น่าสนใจครับใช่ค่ะข้อมูลชี้ว่าราชบุรีใช้วิธีเป็นเบาะรองรับความเสี่ยงที่อิงโครงสร้างพื้นฐานของกรุงเทพได้ค่าเช่าบ้านถูกในโซนอย่างโพธารามหรือจอมบึงแค่ 3,500 ถึง 5,000 บาทแถมได้บ้านเดี่ยวพร้อมพื้นที่ปลูกผักด้วย อืมฟังดูตอบโจทย์คนอยากได้พื้นที่กว้างๆนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะคะตรงนี้เราขอแย้งและตั้งข้อสังเกตตัวเลขนี้หน่อยการบอกว่าราชบุรีขับรถเข้ากรุงเทพง่ายป่วยหนักก็พุ่งเข้าเมืองหลวงได้ทันทีเนี่ยเอาจริงๆในความเป็นจริงถ้าคนเราเกิดภาวะฉุกเฉินอย่างหัวใจวายหรือเส้นเลือดในสมองตีบการต้องขับรถเป็นชั่วโมงเพื่อฝ่ารถติดเข้าไปหาหมอในกรุงเทพมันไม่น่าจะเรียกว่าโซนอุ่นใจได้หรือเปล่าคะราชบุรีคือสวรรค์ของคนรักสุขภาพจริงๆหรือเป็นแค่ห้องพักรอตรวจที่มีส่วนหน้าบ้านกว้างๆกันแน่
โหเป็นการตั้งคำถามที่แหลมคมและมองเห็นจุดอ่อนของข้อมูลได้ดีมากเลยครับคือนี่คือจุดที่เราต้องทำความเข้าใจคำว่ากลไกการกระจายความเสี่ยงให้ชัดเจนครับยังไงคะอธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะคือแบบราชบุรีไม่ได้เป็นเมืองที่ไร้ระบบสาธารณสุขนะครับในตัวเมืองมีโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีที่มีศักยภาพสูงมากในการรับมือกับเคสฉุกเฉินขั้นวิกฤตหรือโรคทั่วไปได้อย่างทันท่วงทีเลยครับอ๋อคือไม่ได้แปลว่าต้องวิ่งเข้ากรุงเทพทุกกรณีใช่ครับสิ่งที่ข้อมูลพยายามจะชี้ให้เห็นก็คือราชบุรีเสนอทางเลือกทางภูมิศาสตร์ในกรณีที่เป็นโรคเฉพาะทางที่ต้องใช้การรักษาต่อเนื่องระยะยาวต่างหากครับอืมเข้าใจแล้วค่ะการอยู่ราชบุรีทำให้สามารถเดินทางไปหาหมอเฉพาะทางในโรงพยาบาลใหญ่ของกรุงเทพตามนัดหมายได้โดยไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปเมื่อเทียบกับการเดินทางจากภูมิภาคอื่นนะครับเก็ตเลยค่ะและถ้าเราเจาะลึกกลไกทางเศรษฐศาสตร์เบื้องหลังค่าครองชีพจะเห็นว่าทั้งขอนแก่นและราชบุรีมีงบค่าอาหารที่ใกล้เคียงกันมากคือราวๆ 5,000 ถึง 6,500 บาทที่เป็นแบบนี้เพราะราชบุรีเป็นฮับหรือศูนย์กลางตลาดกระจายสินค้าเกษตรขนาดใหญ่ของภาคตะวันตกอย่างตลาดสีเมืองครับอ๋อตลาดค้าส่งใหญ่ๆตรงนั้นนี่เองถูกต้องครับคนในพื้นที่จึงสามารถเข้าถึงวัตถุดิบอาหารในราคาต้นทางก่อนที่จะถูกโบกกำไรและค่าขนส่งเข้าสู่เมืองหลวงนี่คือเหตุผลเชิงโครงสร้างว่าทำไมการอยู่ราชบุรีถึงประหยัดค่ากินอยู่ได้มากขนาดนี้ครับสรุปก็คือขอนแก่นลงทุนสร้างศูนย์กลางความเจริญด้วยตัวเองในขณะที่ราชบุรีใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์เพื่อดึงประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานของเมืองหลวงน่าสนใจมากๆค่ะเป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับทีนี้เราลองมาพลิกมุมมองกันบ้างสมมุติว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการแพทย์ระดับท็อปไม่ใช่ปัจจัยหลักในสมการการใช้ชีวิตของเราอีกต่อไปแต่เราต้องการตัดขาดจากความวุ่นวายแล้วโฟกัสไปที่การแนบชิดธรรมชาติเพื่อกดงบประมาณรายเดือนให้ต่ำที่สุดกลุ่ม slow life สินะครับใช่เลยค่ะตัวเลขพาเราไปที่จังหวัดตากและเพชรบูรณ์ค่ะงบประมาณของจังหวัดตากนี่สร้างความประหลาดใจให้เรามากตกอยู่แค่ 12,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเป็นตัวเลขที่ถูกที่สุดใน5จังหวัดที่เรากำลังคุยกันเลยค่ะโอ้โหถูกมากจริงๆครับใช่ไหมคะค่าเช่าบ้านเริ่มต้นแค่ 3,000 บาทแต่สิ่งที่ทำให้ตากโดดเด่นออกมาไม่ใช่แค่เรื่องความประหยัดนะคะแต่มันคือการที่คนในพื้นที่ออกมายืนยันเรื่องความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติระดับสูงโดยเฉพาะการไม่มีปัญหาน้ำท่วมมากวนใจอันนี้สำคัญมากในยุคนี้เลยครับจังหวัดตากนี่เหมือนบัญชีเงินฝากที่ปลอดภัยไร้ความเสี่ยงเลยนะคะเนี่ยกลไกเบื้องหลังความถูกและความปลอดภัยนี้อธิบายได้ด้วยลักษณะภูมิประเทศและการพัฒนาเมืองของตากครับคือตากมีภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงสลับซับซ้อนด้วยภูเขาไม่ได้เป็นที่ลุ่มใช่ครับไม่ได้เป็นแอ่งรับน้ำเหมือนพื้นที่ภาคกลางตอนล่างโอกาสที่น้ำจะท่วมขังเป็นเวลานานจึงต่ำมากนอกจากนี้ในแง่ของเศรษฐศาสตร์เมืองตากไม่ได้ถูกวางตำแหน่งให้เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมหนักหรือฮับด้านโลจิสติกระดับประเทศครับพอไม่มีโรงงานใหญ่ๆคนก็ไม่กระจุกตัวถูกต้องเลยครับเมื่อไม่มีการกระจุกตัวของกลุ่มทุนขนาดใหญ่และแรงงานจำนวนมหาศาลความต้องการที่ดินจึงไม่พุ่งสูงปรี๊ดส่งผลให้ค่าเช่าบ้านและค่าครองชีพถูกกดให้ต่ำลงตามกลไกอุปสงค์และอุปทานของตลาดครับฟังดูเหมือนตากคือหลุมหลบภัยทางเศรษฐกิจและธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบสำหรับสาย slow life เลยนะคะแต่พอเราขยับมาที่เพชรบูรณ์งบประมาณกลับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเป็น 14,000 ถึง 17,000 บาทครับขยับขึ้นมานิดหนึ่งโซนอย่างอำเภอหนองไผ่หรือหล่มสักขึ้นชื่อเรื่องอากาศดีเกือบตลอดปีเป็นแหล่งปลูกผักเมืองหนาวทำให้คนในพื้นที่ได้กินของสดราคาถูกมากๆเหมาะกับการทำอาหารกินเองสุดๆแต่แบบมันมีตัวแปรแทรกซ้อนตัวใหญ่โผล่มาเป็นจุดบอดค่ะเรื่องฝุ่น PM 2.5 ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะปัญหาฝุ่น PM 2.5 ตรงนี้ล่ะค่ะที่เรารู้สึกว่ามันย้อนแย้งอย่างรุนแรงการหนีเมืองกรุงไปอยู่จังหวัดที่ล้อมรอบด้วยภูเขาเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์แต่กลับต้องมาเจอฝุ่นพิษขั้นวิกฤตในบางฤดูกาลแบบนี้งบ 14,000 บาทที่ดูเหมือนจะประหยัดมันประหยัดจริงหรือเปล่าคะหรือเราแค่เอาเงินค่าเช่าที่ถูกลงไปอุดหนุนบริษัทขายเครื่องฟอกอากาศและแผ่นกรองอากาศแทนเป็นการวิเคราะห์ที่แทงทะลุตัวเลขบนหน้ากระดาษได้ดีเยี่ยมเลยครับเพราะนั่นแหละครับคือต้นทุนแฝงด้านสิ่งแวดล้อมที่นักวางแผนมือใหม่มักจะลืมคำนวณกันลืมคิดไปจริงๆค่ะกลไกของการเกิดฝุ่นควันในโซนนั้นมาจากการเป็นพื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่ที่มีการเผาชีวมวลตามฤดูกาลประกอบกับภูมิประเทศที่เป็นลักษณะแอ่งกระทะและมีภูเขาโอบล้อมครับมันก็เลยกักเก็บฝุ่นไว้หมดเลยใช่ครับ
ทำให้มลพิษถูกกักขัง แล้วระบายออกตามกระแสลมได้ยากในช่วงหน้าแล้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติก็คือ คนที่ย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์จะต้องมีงบประมาณสำรองสำหรับช่วงวิกฤตครับ งบประมาณสำรองที่ว่านี่คืออะไรบ้างคะก็ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟที่พุ่งสูงขึ้นจากการเปิดเครื่องฟอกอากาศตลอด 24 ชั่วโมง ค่าเปลี่ยนฟิลเตอร์ หรือสำหรับบางคนอาจจะต้องการงบก้อนใหญ่ไว้เป็นค่าเดินทางและที่พักสำหรับการลี้ภัยไปอยู่จังหวัดอื่นที่อากาศสะอาดกว่าในช่วง 2-3 เดือนนั้นด้วยซ้ำครับ โหตายเป็นว่าต้องจ่ายแพงกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ยนี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนครับว่า การเลือกที่อยู่อาศัยที่อิงกับธรรมชาติ มักจะมีเงื่อนไขแฝงที่เราต้องยอมแลกเสมอ ต่างให้ความปลอดภัยจากน้ำท่วม แต่เพชรบูรณ์ให้อากาศเย็นสบายและต้นทุนอาหารที่ต่ำแลกมากับการบริหารจัดการมลพิษในช่วงเวลาหนึ่งของปีครับ อื้อหือนี่แหละค่ะคือการมองทะลุมิติของคำว่าค่าครองชีพอย่างแท้จริง เราเห็นทั้งการดึงประโยชน์จากเมืองหลวงด้านการแพทย์ และการหนีเข้าหาธรรมชาติตามวิถี slow life ไปแล้ว ครับผม ทีนี้กลุ่มสุดท้ายแหละครับ ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนสมมุติฐานของสมการนี้ใหม่หมดเลยล่ะคะ สมมุติว่ามีคนบอกว่า ฉันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินมากนัก ฉันพร้อมจ่ายแพงกว่าเพื่อซื้อความเจริญและสิ่งอำนวยความสะดวกระดับกรุงเทพ แต่ไม่อยากทนความแออัดในเมืองหลวงอีกต่อไปแล้ว อืม เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับ ข้อมูลชุดนี้พาเราลงใต้ไปที่สงขลาเลยค่ะ โดยเฉพาะโซนหาดใหญ่ ด้วยงบประมาณ 18,000 ถึง 23,000 บาท ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในบรรดา 5 จังหวัดนี้เลย สูงสุดแบบโดดออกมาเลยนะครับ สูงสุดในทุกๆมิติเลยค่ะ ทั้งค่าเช่าบ้านหรือคอนโดที่ขยับตัวไปถึง 6,000 ถึง 8,000 บาท และค่าอาหารการกินที่เฉลี่ยสูงถึง 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน แต่ก็แลกมาด้วยความสะดวกสบายใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ และกับความเจริญระดับพรีเมียม มีห้างสรรพสินค้าครบครัน มีคาเฟ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง และที่สำคัญคือมีโรงพยาบาลระดับท็อปอย่างโรงพยาบาลมอ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ฮะ ครบจบในที่เดียวเลย แต่มีจุดหนึ่งที่สะดุดตาเรามากๆค่ะ คือข้อมูลเตือนอย่างหนักแน่นเลยว่า การหาบ้านที่นี่ต้องเลือกที่ดอนอย่างระมัดระวังเพื่อหนีปัญหาน้ำท่วม อ้าว มีเรื่องน้ำท่วมด้วย ใช่ค่ะ เราขอตั้งคำถามตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เรายอมจ่ายเงินสูงถึง 23,000 บาทต่อเดือน ซึ่งถือว่าเป็นเรทที่พรีเมียมมากสำหรับการอยู่ต่างจังหวัด ครับผม เพื่อซื้อความสะดวกสบายขั้นสุด แต่เรากลับต้องมานั่งหวาดระแวงทุกครั้งที่ฝนตกหนักว่าน้ำจะเข้าบ้านไหม รถจะจมน้ำหรือเปล่า การยอมจ่ายแพงขนาดนี้ แต่วิถีชีวิตยังต้องมานั่งแบกรับความเสี่ยงเรื่องภัยพิบัติทางน้ำมันเป็นตรรกะที่สมเหตุสมผลจริงๆหรอคะ คำถามนี้กระตุกให้เราต้องกลับมาทบทวนนิยามของคำว่าความเจริญกันใหม่เลยนะครับ ทำไมหาดใหญ่จึงมีค่าครองชีพแพง และทำไมถึงมีปัญหาน้ำท่วม กลไกแรกคือเรื่องของเศรษฐกิจครับ ยังไงคะ หาดใหญ่ไม่ใช่แค่เมืองต่างจังหวัดธรรมดา แต่มันคือศูนย์กลางเศรษฐกิจ การขนส่งและการค้าชายแดนของภาคใต้ตอนล่างกำลังซื้อที่หมุนเวียนอยู่ที่นี่ไม่ได้มาจากคนในพื้นที่เพียงอย่างเดียวครับ แต่มาจากนักธุรกิจข้ามชาติและนักท่องเที่ยวด้วย โอ้พอมีความต้องการสูงราคาก็ขึ้นตาม ใช่ครับ บวกกับต้นทุนโลจิสติกในการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคจากภาคกลางลงไปที่นั่นทำให้ฐานราคาสินค้าขยับตัวสูงขึ้นตามกลไกตลาดครับ เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องน้ำท่วมล่ะคะ กลไกที่ 2 คือเรื่องของโครงสร้างเมืองครับ หาดใหญ่มีสภาพภูมิประเทศเป็นเหมือนแอ่งกระทะ ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เมื่อเกิดสิ่งที่เรียกว่าความเจริญ เราได้ทำการเทคอนกรีตทับพื้นที่รับน้ำสร้างอาคารพาณิชย์และถนนขวางทางน้ำไหลตามธรรมชาติครับ โห มันก็เลยไม่มีที่ให้น้ำไป ถูกต้องครับ โครงสร้างพื้นฐานของเมืองใหญ่ที่ขาดการวางแผนผังเมืองอย่างรัดกุมในอดีต จึงกลายเป็นตัวขยายผลกระทบของภัยพิบัติให้รุนแรงขึ้น การจ่ายเงิน 23,000 บาทต่อเดือนที่หาดใหญ่ จึงไม่ใช่การหนีความวุ่นวายของเมืองหลวงไปหาความสงบนะครับ ฮะ แต่มันคือการซื้อไลฟ์สไตล์แบบกรุงเทพมหานคร ไปวางไว้ในภูมิประเทศของภาคใต้ พร้อมกับรับเอาปัญหาความแออัดของเมืองใหญ่ ติดตัวไปด้วยครับ ชัดเจนมากค่ะ มันเหมือนเราซื้อเสื้อโค้ทแบรนด์เนมตัวท็อป ราคาแพงหูฉี่ดีไซน์ล้ำสมัยสุดๆ แต่ดันมีป้ายเตือนเล็กๆว่าห้ามซักเครื่อง ห้ามโดนฝน ต้องส่งซักแห้งด้วยกรรมวิธีพิเศษเท่านั้น ใช้เลยครับ เปรียบเทียบได้ตรงจุดมาก มันมีความยุ่งยากซ่อนอยู่ในความหรูหรานั่นเอง
ซึ่งสำหรับคนบางกลุ่มการมีโรงพยาบาลระดับมอ อยู่ใกล้ๆและมีไลฟ์สไตล์เมืองใหญ่ให้เสพอาจจะคุ้มค่ามากพอที่จะยอมเหนื่อยกับการตระเวนหาทำเลบ้านบนที่สูงเพื่อหนีน้ำท่วมนานาจิตังนะครับเรื่องนี้จริงค่ะทีนี้จากข้อมูลทั้ง3กลุ่มที่เราวิเคราะห์โครงสร้างกันมาตั้งแต่กลุ่มสุขภาพกลุ่มธรรมชาติจนถึงกลุ่มพรีเมียมมันมีข้อเสนอแนะหนึ่งในช่วงท้ายของแหล่งข้อมูลที่เราคิดว่าเป็นจุดชี้ชะตาของการตัดสินใจย้ายที่อยู่เลยค่ะน่าจะเป็นเรื่องของการไปลองใช้ชีวิตจริงใช่ไหมครับใช่เลยค่ะนั่นก็คือการทำ trial stay หรือการทดลองไปใช้ชีวิตอยู่จริงนั่นเองค่ะผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับนี่คือขั้นตอนที่นักวางแผนชีวิตต้องให้ความสำคัญสูงสุดและห้ามข้ามเด็ดขาดเพราะตัวเลขงบประมาณ 12,000 หรือ 23,000 บาทที่เราเห็นบนหน้ากระดาษเนี่ยมันรับมือได้กับแค่ข้อมูลเชิงปริมาณครับคือมันบอกแค่ตัวเลขใช่ไหมคะใช่ครับมันตอบได้แค่ว่าเราจะมีเงินพอจ่ายค่าเช่าหรือมีเงินพอซื้อกับข้าวไหมแต่มันไม่สามารถประเมินข้อมูลเชิงคุณภาพได้เลยว่าสภาพจิตใจของเราจะมีความสุขกับสภาพแวดล้อมแบบนั้นหรือไม่การทำ trial stay สัก 1-2 สัปดาห์จึงเป็นการแปลงภาพฝันในหัวให้กลายเป็นข้อมูลที่สัมผัสได้จริงครับมันเหมือนกระบวนการซื้อรถนั่นแหละค่ะเราคงไม่กล้าตัดสินใจโอนเงินหลักล้านเพื่อซื้อรถสักคันโดยที่ยังไม่ได้ขอกุญแจไปทดลองขับดูเลยว่าแบบพวงมาลัยมันหนักไปไหมเบาะมันเข้ากับสรีระเราหรือเปล่าจริงครับใครจะกล้าซื้อรถโดยไม่ลองขับการย้ายชีวิตทั้งชีวิตก็เหมือนกันค่ะการไปเที่ยว3 วัน2 คืนพักในโรงแรมดีๆกินร้านอาหารดังๆที่รีวิวแนะนำมันเทียบไม่ได้เลยกับการตื่นเช้ามาเดินตลาดสดเพื่อดูว่ามีวัตถุดิบอะไรขายบ้างลองขับรถจากโซนบ้านเช่าไปโรงพยาบาลในเวลาที่รถติดที่สุดใช่เลยครับต้องไปเจอสภาพแวดล้อมจริงหรือแม้แต่ไปทดสอบความรู้สึกของตัวเองตอนที่อยู่จังหวัดตากว่าความเงียบสงบที่ปราศจากความเจริญและภัยธรรมชาตินั้นพอไปอยู่จริงแล้วมันสงบจนทำให้รู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวเกินไปหรือเปล่าๆเป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากครับข้อมูลเชิงสถิติบอกเราได้แค่ว่าเพชรบูรณ์มีฝุ่น PM 2.5 แต่การไปทำ trial stay ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมจะเป็นตัวให้คำตอบกับร่างกายของเราเองครับว่าเราจะทนไหวไหมใช่ครับว่าระบบทางเดินหายใจและอาการภูมิแพ้ของเราทนกับคุณภาพอากาศระดับนั้นได้จริงหรือไม่หรือข้อมูลบอกว่าราชบุรีอยู่ใกล้กรุงเทพขับรถง่ายการลองขับรถไปกลับในสภาพการจราจรจริงจะบอกได้ว่าสมาธิและความเหนื่อยล้าของเรารับมือกับการเดินทางระยะนั้นได้แค่ไหนครับถือว่าเป็นการทดสอบความพร้อมของร่างกายและจิตใจเลยนะคะแน่นอนครับนี่คือกระบวนการล้างตาจากภาพฝันและเป็นการทดสอบสมมติฐานก่อนการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับเป็นการกรองข้อมูลที่ทำให้เราเห็นภาพแบบ360องศาจริงๆค่ะการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงแต่สะดวกสบายมันไม่มีสมการตายตัวหรือสูตรสำเร็จที่กดเครื่องคิดเลขแล้วออกมาเหมือนกันทุกคนเลยเนาะเห็นด้วย100%ครับงบ 12,000 บาทที่สงบเงียบปลอดภัยในจังหวัดตากอาจจะเป็นสวรรค์บนดินของใครบางคนแต่อาจจะจืดชืดและน่าเบื่อเกินไปสำหรับอีกคนที่ยินดีจะควักกระเป๋าจ่าย 23,000 บาทต่อเดือนเพื่อแลกกับห้างสรรพสินค้าและโรงพยาบาลชั้นนำในหาดใหญ่ต่างคนต่างความต้องการครับทุกตัวเลือกบนแผนที่ประเทศไทยล้วนมีจุดเด่นให้เรากอบโกยและมีข้อบกพร่องให้เราต้องเตรียมตัวรับมือเสมอค่ะท้ายที่สุดแล้วนะครับการตัดสินใจว่าจะลงหลักปักฐานที่ไหนมันคือกระจกสะท้อนการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของตัวเราเองครับว่าในช่วงเวลาต่อไปนี้เราให้คุณค่ากับสิ่งไหนมากที่สุดสุขภาพความสงบหรือความสะดวกสบายใช่เลยค่ะแล้วใช้ข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์และข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์เหล่านี้เป็นเครื่องมือในการออกแบบโครงสร้างชีวิตให้สอดคล้องกับงบประมาณที่เรามีอย่างฉลาดที่สุดโดยไม่หลอกตัวเองเรื่องข้อจำกัดของพื้นที่ครับและสิ่งนี้เองค่ะที่นำมาสู่ความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวของเราหลังจากที่เห็นว่ามีคนจำนวนมากตั้งคำถามถึงจังหวัดอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์5จังหวัดนี้จากปัจจัยทุกมิติที่เราแกะรอยกันมาทั้งโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์ระดับสูงค่าครองชีพที่จับต้องได้ความมั่นคงทางอาหารและความปลอดภัยจากภัยพิบัติน้ำท่วมหรือมลพิษทางอากาศครับผมมันจะเป็นไปได้ไหมคะที่จะมีจังหวัดหมามืดซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งบนแผนที่ประเทศไทยจังหวัดที่สามารถมอบจุดเด่นของทั้ง5พื้นที่นี้มารวมกันโดยไม่มีจุดบอดเรื่องฝุ่นควันไม่มีปัญหาน้ำท่วมให้กวนใจในงบประมาณที่ตีกรอบไว้ไม่เกิน 15,000 บาทโอ้โหถ้ามีจริงๆนี่คือสวรรค์เลยนะครับ
หรือถ้าเรามองให้ลึกลงไปถึงสัจธรรมของการใช้ชีวิตบางทีการตามหาจิ๊กซอว์ชิ้นที่สมบูรณ์แบบอาจจะเป็นเพียงแค่มายาคติที่เราสร้างขึ้นมาเองและการเลือกสถานที่ใช้ชีวิตที่แท้จริงอาจไม่ใช่การออกเดินทางเพื่อหาสถานที่ที่ไร้ที่ติอืมน่าคิดครับแต่การเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจและเลือกข้อบกพร่องที่เรายินดีและเต็มใจที่จะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตร่วมกับมันไปตลอดชีวิตต่างหากล่ะคะลองนำคู่มือเหล่านี้กลับไปตั้งคำถามกับแผนชีวิตของตัวเราเองดูนะคะ